ไม่พูดเยอะกินอย่างเดียวทุกคนกินตีนไหมตีนไก่เห็นไหมมาขอกินยอดเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับกดหัวใจผมด้วยไปแล้วครับผม